คนพบประวานในวันนี้ได้ช่วยเต้ากล้าติดหญ้าอยู่ร่องตัวเราเอามาตั้งไว้ในเรือก่อนเดี๋ยวปล่อยปลอมมันจะร่องตัวลูกเต้ากล้าติดหญ้าลอยน้ำอยู่ร่องตัวน้ำหนักประมาณตัวละ5 กิโลเบ็ดเจียดไอ้นั่นอ้วนเด็กข้อมันนั่นอ้วนพันข้ออยู่นั่นตั้งมันก่อนเอาตัวนู้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ปล่อยลมตัวหนึ่งประมาณ3 กิโลตัวประมาณ5 กิโลปลดออกมาได้แล้วกำลังอีปล่อยไปเดี๋ยวปล่อยปลอมมันร่องตัวอย่าปล่อยไปกลางหญ้าเราปล่อยมาด้านนี้เดี๋ยวลบไปติดเราเอาปล่อยไปไปให้หละมาอ่ะช่วยท่านลูกไปแล้วช่องตัววันนี้